สวัสดีครับพบกับผมเบสชาแนลกันอีกเช่นเคยและในวันนี้ตัวละครที่เพื่อนขอกันเข้ามานั่นก็คือเจ้าปีศาจแพะนั่นเองครับเป็นบอสตัวใหม่นะโอเคและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือวาดเจ้าปีศาจแพะตัวนี้กันเลยครับไปกันเลย
เอาละครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าปีศาจแพะตัวละครตัวใหม่นะครับตัวร้ายตัวใหม่นั่นเองซึ่งเพื่อนน้องๆก็ขอกันเข้ามาผมก็จัดให้เลยครับโอเคเพื่อนน้องๆคนไหนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนน้องๆทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย